LED โคราชนะครับวันนี้มานำเสนอสกอร์บอร์ดฟุตซอลนะครับควบคุมผ่านรีโมทแบบนี้นะครับ มีสายคอนโทรล2 เส้นนะครับ โอเคเรามาดูการใช้งานดีกว่านะครับ สกอร์บอร์ดตัวนี้สามารถปรับความสว่างได้นะครับปรับได้สูงสุด255หน่วยนะครับเดี๋ยวลองมาดูก็หมดปัญหานะครับเรื่องจอสว่างเกินไปนะครับเราสามารถปรับได้ตั้งแต่0 ถึง 255นะครับโอเคครับ255มันจะกดวนนะครับจาก0 255แล้วก็จะนับลงไป0พอ0ปุ๊บก็จะล่วงลงมา1นะครับนี่คือ0คือปิดจอเลยนะครับ255โอเคครับเดี๋ยวจะเซตมาตรฐานไว้ที่15แล้วกันนะครับพอ15เสร็จปุ๊บกดออกจากเมนูนะครับออกจากเมนูเสร็จปุ๊บอันนี้มีเมนูโชว์นาฬิกาให้ด้วยนะครับกดนะครับตอนนี้กำลังอัดอยู่ตอน3 ทุ่มนะครับ แล้วก็มีโหมดเซตเวลาด้วยนะครับก็ปรับเวลาชั่วโมงนะครับขึ้นทีละ1นะครับอันนี้ปรับนาทีก็ขึ้นทีละ1ด้วยเหมือนกันนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับเวลาเปลี่ยนทันทีนะครับอันนี้ก็ไว้แบบ
เปลี่ยนชื่อทีมนะครับทีม A ผมพิมพ์ไว้เป็นทีมอุทัยนะครับเซ็นเข้าไปอุทัยขึ้นแล้วนะครับอีกอันหนึ่งเป็นโคราชเซ็นเข้าไปเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับเปลี่ยนชื่อทีมแล้วนะครับเดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่าปึ๊บ ก็เหมือนกันนะครับรีโมทควบคุมผ่านมือถือก็จะมีเพิ่มเมนูพิเศษเพิ่มมาให้ก็คือเป็นกระดิ่งนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ต่อเพราะว่าตอนเทสมันดึกแล้วนะครับ เราสามารถสั่งหยุดได้ผ่านมือถือเลยนะครับผมแล้วก็สั่งรันผ่านมือถือได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ใช้งานไม่ยากครับเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ระยะตัวนี้เป็นบลูทูธเวอร์ชัน3ก็น่าจะได้ประมาณ 15-20 เมตรนะครับสบายๆนะครับปึ๊บเคลียร์เวลากดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็รีเซ็ตกดตรงนี้เลยแต้มเรียบร้อยนะครับใช้งานไม่ยากครับราคาไม่แพงติดต่อ LED โคราช0812823843แล้วก็ 0885862250 นะครับปุ๋ยนะครับทีนี้ตอนเราเปิดใช้งานทีแรกนะครับผมทิ้งเบอร์โทรกับแบนเนอร์ไว้ให้ด้วยเดี๋ยวลองดูนะฮะก็แบนเนอร์จะเปิดจะติดทุกครั้งที่เปิดนะครับผมถ้าเกิดเวลาไม่ได้สั่งพอร์ตไว้ทั้งที่มือถือแล้วก็ที่รีโมทที่มันเป็นปุ่มนะครับเวลาก็จะนับลงเรื่อยๆตลอดนะครับผมโหมดพิเศษก็จะมีโชว์เวลาเซตเวลาแล้วก็ปรับความสว่างหน้าจอนะครับ0 ถึง 255นะครับผมสินค้าพร้อมส่งนะครับผมโอเคครับแค่นี้ครับผม